เสด็จไปได้ไม่ไกลก็ทรงกระหายน้ำแล้วและจึงมีพุทธฎีกาตรัสแก่พระอานนท์ว่ามาจะไปสู่เมืองกุสินารายนครพระอานนท์ก็รับพุทธฎีกาลำดับนั้นพระศาสดาก็ทรงเยียวยาพระโรคาพาธด้วยโอสถกล่าวคือพระสมาธิฌานปานประหนึ่งว่าไม้ไผ่อันผูกกระหนาบค้ำอุปถัมภ์ซึ่งเกวียนอันค่ำคร่าพอประทังทุกขเวทนาไปในท่ามกลางหนทางก็เสด็จออกจากแว่นแคว้นเมืองปาวานครกับด้วยพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงโดยลำดับมรรคาการเมื่อเสด็จพระพุทธดำเนินไปตามทางนั้นให้บังเกิดกระหายน้ำเป็นกำลังจึงเสด็จแวะเข้ายับยั้งนิสีธนาการสถิตณภายใต้ร่มรุกขฉายาแทนริมทางพรางตรัสเรียกพระอานนท์ว่าท่านจงมาสู่ที่นี้ตถาคตกระหายอุทกวารีเป็นกำลังดังตถาคตตักเตือนอานนท์จงไปนำมาอุทกธารารสให้ตถาคตฉันกาลบัดนี้จึงมีคำกล่าวอรรถกถาธิบายวิสัชนาว่าดังจะรู้มาแต่การก่อนพระสัพพัญญูเสด็จพระพุทธดำเนินในเพลาปุเรพัสครู่เดียวล่วงหนทางได้ถึง18 โยชน์ไม่ทันที่จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจะได้เกิดกระหายอุทกธาราและลำบากพระสรีระกายแต่ครั้งใดครั้งหนึ่งบ่มิพึงมีในกาลบัดนี้เสด็จล่วงมรรคาแค่คาพยุตหนึ่งเท่านั้นให้บังเกิดกระหายน้ำลำบากแก่พระกัจจกายาอันนี้ก็ด้วยโทษแห่งสงสารสันนิวาสเพราะเพื่อพระโรคาธิรันทำย่ำยีควรที่จะเหนื่อยหน่ายหลีกหนีจากสังขารธรรมอันประกอบด้วยทุกโทษบ่ไม่ควรจะปรีดาปราโมทย์อยู่ในภพสงสารเห็นปานดังนี้แท้จริงพระชินสีทรงซึ่งนารายณพละคือพระกำลังเสมอหัตถีพลคณนาได้แสนโกฏถ้าจะกำหนดนับด้วยกำลังแห่งมัชฌิมบุรุษก็ได้ถึง10,000,000 โกฏบุรุษทรงพระมหันตภรถึงเพียงนี้จำเดิมแต่เสวยภัตตาหารบิณฑบาตของนายจุลกมารบุตรก็สิ้นสุดศูนย์พระกำลังประดุจอุทกวารีอันเทลงในปฐพีที่แตกระแหงก็เหือดแห้งหายไปสิ้นบ่มิได้เศษเห็นพระโรคาพาธครอบงำธรรมดาว่าพยาธิทุกนี้ย่อมย่ำยีเสียซึ่งสรีระพยพอันหาโรคบ่มิได้ให้ทุพพลภาพเสวยทุกขเวทนาเหตุฉะนั้นนักปราชญ์ผู้มีปรีชาพึงเหนื่อยหน่ายในสังขารธรรมทั้งปวงอาหารของนายจุนทะมี2 มิติทำให้อาพาธกำเริบก็ได้ช่วยให้ทุกข์เบาบางก็ได้จึงมีข้อความวิสัชนาสืบไปว่าพระโรคาพาธบังเกิดแก่พระกัจจกายแห่งพระสัพพัญญูอันเป็นอุปาทินนการูปเพราะเหตุเสวยภัตตาหารแห่งนายจุลเป็นแท้แต่ถ้าว่าถึงมาตรว่าจะมิได้เสวยก็ดีก็คงจะมีพระโรคาพาธประกอบด้วยกำลังกล้าบังเกิดในสรีราพยพเหตุถึงการกำหนดที่จะเข้าสู่พระปรินิพพานนี่หากว่าได้เสวยโภชนาหารแห่งนายจุลอันเจือไปด้วยทิพยโอสถสนิทจึงจะค่อยบรรเทาเบาบางทุกขเวทนาค่อยน้อยลงอาจสามารถทรงบทจรดำเนินไปได้ในมรรคาแม้บ่มิได้เสวยซึ่งบวรโภชนาอันนี้ทุกขเวทนานั้นจะบังเกิดทวีแก่กล้าเป็นสาหัสยิ่งนักบ่มิได้จักเสด็จบทจรไปได้โดยมรรคา
ตรัสให้พระอานนท์ไปบอกนายจุนทะว่าบิณฑบาตมีผลเสมอกับบิณฑบาตของนางสุชาดาลำดับนั้นจึงมีพุทธฎีกาตรัสแก่พระอานนท์ว่าเบื้องว่าจะมีบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งพึงมีข้อวิมัตตกังขาติเตียนซึ่งนายจุลกมารบุตรว่าท่านนี้หาลาภมิได้ชื่อว่าได้ลาภบ่มิดีพระชินสีท่านซึ่งบิณฑบาตของนายจุนทะเป็นปัจฉิมบิณฑบาตแล้วปรินิพพานถ้ามีผู้สงสัยติเตียนชนี้นายจุลจะบังเกิดวิปติสารีเดือดร้อนเคลือบแคลงอานนท์จงเปลื้องเสียซึ่งความวิปติสารที่กินแหนงนั้นต่อหน้านายจุลให้ได้สดับว่าบิณฑบาตทั้งสองประการคือบิณฑบาตอันตถาคตได้ฉันแล้วเมื่อได้ตรัสแก่พระสัพพัญญุตญาณกับบิณฑบาตอันตถาคตฉันแล้วปรินิพพานและบิณฑบาตทั้งสองนี้มีผลอานิสงส์มากเสมอกันวิเศษกว่าบิณฑบาตทั้งหลายอื่นเสมอกันสามอย่างคือปรินิพพานสมบัติและอนุสารญาณพีว่ามีผู้ปุจฉาว่าฉไนจึงมีผลมากเสมอกันและเมื่อตถาคตฉันบิณฑบาตของนางสุชาดานั้นยังมีกมลสันดานกอบด้วยราคะโทสะโมหะอยู่เมื่อฉันบิณฑบาตในจุลนี้มีสันดานปราศจากราคะโมหะแล้วจะมีว่าผลมากเสมอกันนั้นฉันใดอานนท์จึงวิสัชนาว่าบิณฑบาตทั้งสองมีผลมากเสมอกันเหตุปรินิพพานสมาบัติแลอนุสารญาณก็เสมอกันแท้จริงการเมื่อตถาคตฉันบิณฑบาตของนางสุชาดาก็ถือซึ่งสอุปาทิเศษปรินิพพานดับสูญซึ่งกองกิเลสทั้งสิ้นการเมื่อตถาคตฉันบิณฑบาตของนายจุลก็ซึ่งมีอนุปาทิเศษนิพพานดับสูญซึ่งปัจจุปาทานขันธ์ด้วยนิพพานธาตุอันปราศจากวิบากขันธ์และกัมมัชรูปมิได้เศษเหตุชนี้จึงว่าบิณฑบาตทั้งสองก็มีปรินิพพานเสมอกันประการหนึ่งเมื่อวันตถาคตได้ตรัสปรมาภิสมโพธิญาณนั้นก็เข้ามาสู่สมาบัติ24 แสนโกฏเมื่อวันตถาคตจะปรินิพพานเล่าก็เข้าสู่สมาบัติ24 แสนโกฏดุจกันเหตุฉะนั้นจึงว่าสมาบัติก็เสมอกันประการหนึ่งเมื่อนางสุชาดาได้สดับเหตุในภายหลังว่าผู้ซึ่งรับมัทุปายาตของอาตมานั้นมิใช่รุกขเทพพยดาเป็นองค์พระโพธิสัตว์ได้ฉันบิณฑบาตคือมัทุปายาตของอาตมาแล้วก็ได้ตรัสแก่พระสัพพัญญุตญาณเลี้ยงชนมาชีพประวัตนาการไปได้ถึง7 วัน 7 หนก็ดำริว่าเป็นลาภอันประเสริฐของอาตมาเมื่ออนุสรณาการดังนี้ก็บังเกิดปีติโสมนัสเป็นกำลังฝ่ายนายจุลเล่าได้สดับเหตุเมื่อภายหลังว่าตถาคตได้ฉันบิณฑบาตแล้วดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานก็ดำริว่าเป็นลาภอันประเสริฐของอาตมาเบื้องว่าอนุสรณาการดังนี้ก็บังเกิดปีติโสมนัสเป็นกำลังเหตุฉะนั้นจึงว่าบิณฑบาตทั้งสองนี้มีปรินิพพานแลสมาบัติแลอนุสารญาณก็เสมอกันจึงมีพลานิสงส์มากโดยยิ่งเสมอกันด้วยประการดังนี้อานนท์จงเปลื้องซึ่งวิปติสารีแห่งนายจุลว่าผลกุศลของท่านที่ได้ถวายบิณฑบาตทานนั้นจักประพฤติเป็นไปให้เจริญอายุสุขและยศศักดิ์บริวาราธิบดีมีอเนกประการอันหนึ่งนายจุลแต่แรกได้พบเห็นพระทศพลญาณ
ก็บรรลุพระโสดาลำดับนั้นก็มีพุทธฎีกาเปล่งออกเป็นพุทธอุทานโดยสาระพระคาถาในเพลานั้นว่าทัทธโตปุญญังปวัตถติอธิบายความว่าผู้ใดอำนวยซึ่งทานก็เจริญซึ่งบุญบุคคลใดสำรวมจากบาปก็บ่มิได้บังเกิดซึ่งเวรบุคคลผู้ใดประพฤติในการกุศลก็จะสละเสียซึ่งกรรมอลามกและบุคคลผู้นั้นก็จะสิ้นสูญจากราคะโทสะโมหะบรรลุพระปรินิพพานเหตุดังนั้นอันว่าภัตตาหารแห่งนายจุลซึ่งตถาคตฉันนั้นหาโทษบ่มิได้พระอานนท์ไปตักน้ำพบน้ำขุ่นทรงใช้ครั้งที่3ไปพบน้ำใสในลำดับนั้นพระอานนท์เถระจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระบรมครูกาลบัดนี้เกวียน500เข็นข้ามแม่น้ำนี้ไปและน้ำในนาทีอันนี้ก็ตื้นเมื่อถูกซึ่งดมเกวียนอัดพัดผันไปก็บังเกิดขุ่นข้นยิ่งนักและแม่น้ำอันหนึ่งมีนามกุกุฏนาทีมีอยู่ในที่ใกล้เบื้องหน้าแต่นี้ไปไม่ไกลนักกระแสน้ำก็บริสุทธิ์เย็นใสสะอาดเป็นอันดีทั้งมีท่าที่ราบรื่นเป็นที่รมณียสถานขอเชิญเสด็จพระศาสดาจารย์ไปสู่หน้าที่อันนั้นภิวะจะฉันจะสงฆ์ก็จะเยือกเย็นพระสรีระกายบรรเทาเสียซึ่งกระวนกระวายระงับเมื่อได้ทรงสดับก็ตรัสซ้ำสั่งพระอานนท์ถึง2 ครั้ง 3 ครั้งว่าท่านจงไปตักน้ำในนาทีนี้มาตถาคตกระหายน้ำนักจักได้ฉันระงับกระวนกระวายเหือดหายซึ่งความอยากพระอานนท์ก็ถือบาตรทรงลงไปสู่ใกล้แม่น้ำนั้นก็เห็นกระแสน้ำใสบริสุทธิ์สะอาดปราศจากขุ่นมัวจึงมีดำริว่าควรจะเป็นอัศจรรย์บ่มิเคยมีอันว่าพระคุณานุภาพแห่งพระชินสีนี้ใหญ่จริงๆประจักษ์แก่ตากระแสน้ำในคงคาที่ขุ่นนั้นกลับใสได้ในทันทีจึงเอาบาตรลงตักอุทกวารีแล้วก็นำมาน้อมกายเข้าไปกราบทูลถวายให้เสวยทารารสพระสุคตก็ทรงฉันบรรเทากระวนกระวายแล้วก็ตรัสว่าดูกระอานนท์มาจะไปสู่กุกุฏนาทีอันมีในเบื้องหน้าพระอานนท์รับพุทธฎีกาแล้วก็เสด็จกลับด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมากไปสู่กุกุฏนาทีนั้นครั้นถึงก็ให้นำเอาอุทกสาดกมาถวายและทรงผลัดผ้าชุบสงฆ์ลงสู่ท่านาทีสงฆ์สินธุวารีแล้วก็เสด็จขึ้นจากคงคาทรงผลัดอันตรวาสกแล้วทรงคลุมพระมหาสุคตจีวรและที่ริมฝั่งแม่น้ำกุกุฏนาทีนั้นมีป่าไม้ม่วงจึงเสด็จไปสู่อัมพวันนั้นแล้วตรัสเรียกพระจุนทเถระว่าท่านจงพับผ้าสังคติเข้าเป็น4 ชั้นลาดลงในที่นี้ตถาคตลำบากกายจะสายญาติในขณะนั้นพระอานนท์ไปบิดผ้าชุบสงฆ์อยู่และพระจุลนั่งอยู่ณที่ใกล้เหตุดังนั้นจึงดำรัสใช้พระจุลรับพุทธฎีกาแล้วก็พับผ้าสังคติทรงเป็น4 ชั้นปูลงถวายกราบทูลอาราธนาให้ทรงนิปัชชนาการพระพิชิตมารก็บรรทมโดยทักษิณปรัตเป็นสีหสายญาติพระบาทซ้ายซ้อนพระบาทขวากระทำอุทธานสัญญาประกอบด้วยพระสติสัมปชัญญะมนสิการและพระภิกษุทั้งหลายก็ลงอาบน้ำฉันน้ำในกุกุฏนาที
แล้วขึ้นมานิสินนาการอยู่ในที่นั้นเหตุผล3ประการในการเสด็จมาปรินิพพานณกุสินาราลำดับนั้นพระบรมครูก็เสด็จอุทาการจากที่สิริสายญาติแล้วตรัสแก่พระอานนท์ว่ามาจะไปสู่สารวันแห่งพระยามัลลราชอันเป็นที่แวะแล้วแลไปสู่เมืองกุสินารายมีอยู่ณฝ่ายฟากโพ้นแห่งแม่น้ำหิรัญวดีนาทีพระอานนท์รับพุทธฎีกาแล้วก็เสด็จกลับด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมากไปลงข้ามหิรัญยวดีนาทีมีน้ำอันตื้นแล้วขึ้นสู่ฝั่งฟากโน้นก็เสด็จไปบรรลุสารวันอุทยานใกล้เมืองกุสินารายราชธานีจึงมีคำปุจฉาว่าเป็นไฉนพระศาสดาจึงเสด็จพระพุทธดำเนินด้วยมหันตอุตสาหะมาถึงเมืองกุสินารายนี้มิได้เสด็จไปปรินิพพานในที่แห่งอื่นนั้นด้วยเหตุอันใดวิสัชนาว่าพระสัพพัญญูมิได้เสด็จไปปรินิพพานในที่อื่นเพราะจะไปนิพพานณเมืองกุสินารายก็จริงเพราะเหตุทรงพิจารณาเห็นซึ่งเหตุ3ประการคือทรงพระพุทธอาโภคะว่าภิวตถาคตจะไปปรินิพพานในที่อื่นอันว่าเหตุจะบังเกิดแห่งมหาสุทัศนสูตรนั้นก็บ่มิได้มีเบื้องว่าตถาคตไปปรินิพพานณเมืองกุสินารายนี้จะได้เทศนามหาสุทัศนสูตรมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากได้สดับก็จะเชื่อในผลทานจากกระทำการกุศลต่างๆกันประการหนึ่งภิวตถาคตจะไปปรินิพพานในที่อื่นอันว่าสุภัทธปริภาชกก็จะไม่ได้เห็นตถาคตและสุภัทธปริภาชกนั้นเป็นพุทธเวไนยมิใช่สาวกเวไนยและสาวกทั้งหลายบ่มิอาจทรมานสั่งสอนได้เบื้องว่าตถาคตไปปรินิพพานณเมืองกุสินารายนี้สุภัทธปริภาชกจะเข้ามาสู่สำนักตถาคตแล้วจะถามซึ่งปัญหาเมื่อตถาคตวิสัชนาจบลงก็จะขอบรรพชาอุปสมบทบวชแล้วก็จะเรียนพระกรรมฐานต่อตถาคตและจะพลันบรรลุพระอรหัตผลแต่ในการตถาคตยังทรมานชนได้ชื่อว่าปัจฉิมสาวกในพระพุทธศาสนาอีกประการหนึ่งภิวตถาคตจะไปปรินิพพานในที่อื่นอันว่ามหากลหยุทธสงครามก็จะบังเกิดมีในที่อันแจกสรีระธาตุเป็นแท้และโลหิตแห่งมหาชนทั้งหลายจะไหลนองครุวนาดุจโลหิตนาทีแม้ว่าตถาคตไปปรินิพพานณเมืองกุสินารายนี้และมีโทนพรามณาจารย์สถิตอยู่ในที่นั้นจักได้ห้ามปรามระงับเสียซึ่งความยุทธวิวาทแลจะได้แจกสรีระธาตุแก่กษัตริย์ทั้งปวงเพราะทรงพิจารณาเห็นเหตุทั้ง3ประการดังนี้จึงทรงพระมหาอุตสาหะเสด็จมาถึงเมืองกุสินารายถึงแล้วเสด็จประทับใต้ต้นรังคู่ในสาลวโนทยานพอเพลาสายันตะวันชายก็เสด็จมาถึงสารวันอุทยานแลที่อันนั้นมีปราการแวดล้อมโดยรอบประกอบด้วยซุ้มทวารสถานที่มงคลโบกกรณีเรียงรายพระพิชิตมารก็บรรทมโดยทักษิณปรัตน์เป็นสีหสายญาติด้วยตรุณสาละลุกขฉายะร่มรื่นทั้งภูมิภาคพื้นสะอาดสะอ้านเป็นที่อุทยานประพาสแห่งกรุงมาลาราชบพิตรผู้เป็นมหิตเสวย
สวรรยาธิปไตยในพระนครนี้และในพระอุทยานนั้นมีกุฏคารศาลาอันหนึ่งณที่ใกล้อุฏคารศาลานั้นมีไม้รังทั้งคู่มีลำดับอันกลมงามดุจลำต้นตาลอันหนุ่มมียอดน้อมเข้าหากันและภายในใต้นางรังทั้งคู่นั้นมีมัจฉาอาจเป็นที่ที่วาสายญาติแห่งพญามลราชขัตติยาธิบดีเมื่อพระชินสีเสด็จถึงสารวันอุทยานจึงตรัสเรียกพระอานนท์มาสั่งว่าท่านจงปัดเป่าแผ้วกวาดซึ่งมันจะอาจลาดสังคติลงในที่นั้นผันที่สูงไปฝ่ายอุดรทิศตถาคตลำบากกายมาจะนิพพัชนาการพระอานนท์รับพุทธบัญหาแล้วก็กระทำตามพุทธฎีกาเอาผ้าจีวรผูกตัดเพดานขึ้นในเบื้องบนแลที่อันนั้นมีม่านกั้นอยู่โดยรอบในอุทยานบานเคยตกแต่งไว้สำหรับพระอุทยานพระอานนท์จึงมากราบทูลนิมนต์ให้เสด็จสายญาติพระบรมโลกนาถก็เอนองค์ลงบรรทมเหนือปาสานบัลลังก์อาจสำเร็จซึ่งสีหสายญาติโดยทักษิณปรัตน์เบื้องขวาพระบาทาฝ่ายซ้ายซ้อนทักษิณบาททรงสายญาติด้วยอนุฐานสัญญามนสิการประกอบด้วยพระสติสัมปชัญญะกำหนดว่าตถาคตบ่มิได้อุทธาการอีกสืบไปในสมัยนั้นอันว่าสาลปุปภาชาติทั้งหลายก็ขยายแย้มกรีบเกสรเบ่งบานตั้งแต่ลำต้นตราบเท่าถึงยอดและตลอดสารวันวิกสิตบุปภาเป็นอาการลัพกาปรากฏกุสุมเสาวคนทรสก็ประวัตนาการหล่นลงเรี่ยรายทั่วพุทธสรีระกายาบูชาพระสัพพัญญูหมู่พมรพึ่งผู้บินมาเชยทราบอาบรสเกสรมาลาบรรลือศัพท์สำนวนปานประหนึ่งว่าสำเนียงยมกะสารพฤกษาปริเวทนาการและบุพชาติแห่งนางรังหล่นลงเป็นนิรันดร์ก็เปรียบปานประดุจอสุชนหล่นไหลพิราบโสภีสัมผัสกับพระฉัพพิทพรรณรังสีโสพลโอภาสเพียงจะครอบงามเสียซึ่งพันประภาแห่งพานุมาตรให้เสื่อมแสงเศร้ามีครุวนาปานฉะนั้นฝ่ายพระสุริยาก็สายันยอแสงอัสดงคตเหมือนดุจบ่มิได้อดกลั้นซึ่งความโศกอันจะวิโยคพลัดพรากจากพระบรมโลกนาถฝ่ายพระราชนิกรก็ลินลาศเลื่อนลอยขึ้นมาเบื้องบูรพทิสาดลดุจดับเสียซึ่งดวงหัตถ์ไทยแห่งเทพพยดามนุษย์นิกรชนอันอาดูลด้วยความโศกซึ่งจะวิโยคจากพระภัควันตมุนีให้ระงับด้วยหยาดรัศมีอันเย็นยิ่งอย่างอมฤตธาราขณะนั้นพื้นพระสุธากัมมนาการมหาสมุทรก็บันดาลกำเริบคลื่นคลั่งปนังนฤนาถทั้งขุนเขาพระเสนรุราชก็โอนอ่อนดุจยอดหวายอันอัคคีลามลนมหาเมฆก็ครื้นคลั่นคำรนกึกก้องท้องพิคำพรพร่างพรายสายแสงวิชุลดาเฉวียนฉวัดทั้งหาฝนนคิกพัทก็ประวัตนาการทุมเกตอุกาบาทก็บันดาลตกลงทั่วทิสาดลเทวทุนพีก็บรรลือศัพท์กาหนในคัดนานทั้งทิพสังคีตก็ประโคมขานไขศัพท์จำเรียงเสียงสนอสนั่นบนอากาศอีกทิพจุลจันทร์สุคนทกุสุมชาติมนทาบุพภาสวรรค์ก็ประวัตนาหลงลงณนันทวันเทพยอุทยานแต่ละดอกมีเรนูประมาณตุมพะหนึ่งตกลงมาบูชาพระพุทธสรีราพยพควรจะอัศจรรย์หมู่อมรคณานิกรในสวรรค์ทั้งหมื่นจักรวาลก็ถือทิพย์บรรดากะทวัตฉัตรจามร
อเนกประการมาสโมสรสันนิบาตในมงคลโลกธาตุอันนี้จะนับบ่มิได้ตรัสสรรเสริญปฏิบัติบูชาและกำหนดการปรินิพพานในสมัยนั้นพระสัพพัญญูบรรทมทอดพระเนตรซึ่งเครื่องทิพย์สักการะบูชาแห่งเทพพยบัณฑัตทั้งหลายเรียงรายปรากฏตั้งแต่ปฐพีดลเต็มตลอดถึงอากาศเมื่อสำแดงซึ่งสภาวะแห่งอมิสบูชาอันมีพลานิสงส์น้อยกว่าปฏิบัติบูชาด้วยทรงพระอนุเคราะห์แก้ปัจฉิมมาชนตาอันเกิดในภายหลังก็ตรัสแก่พระอานนท์ว่าบุคคลผู้ใดกระทำสักการะบูชาแก่ตถาคตด้วยอมิสบูชาเป็นอันมากมีประมาณเท่านี้และบุคคลผู้นั้นก็บ่มิจัดได้ชื่อว่ากระทำสักการะบูชาควรจะนับถือยำเกรงในตถาคตเบื้องว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีและปฏิบัติในธรรมานุธรรมปฏิบัติและสามีจิตปฏิบัติบุคคลผู้นั้นจักได้ชื่อว่ากระทำสักการะบูชาคารวะนับถือยำเกรงตถาคตด้วยสัตธรรมบูชานิรามิตเป็นบรมบูชิตอันประเสริฐกอบด้วยพลานิสงส์ล้ำเลิศกว่าอมิสบูชาแล้วก็มีพุทธฎีกาตรัสว่าดูกระอานนท์ตถาคตจากปรินิพพานในการปัจฉิมยามราตรีวันนี้แล้วพระอานนท์ทูลให้ปรินิพพานในเมืองใหญ่จึงตรัสมหาสุทัศนสูตรเมื่อพระอานนท์ได้สดับก็มีพระเนตรทั้งสองนองไปด้วยอสุชนธาราจึงกราบทูลพระศาสดาว่าพระพุทธองค์จงอย่าได้ปรินิพพานณเมืองนี้เป็นอุทธกนครอุชังคลนครสาคนครคือเมืองน้อยเป็นช่วงเมืองกึ่งเมืองและมหานครทั้งหลายอื่นมีเป็นอันมากคือเมืองจำปาเมืองราชคฤห์เมืองสาเกตเมืองสาวัตถีและเมืองโกสัมพีเมืองพาราณสีเป็นหลานพระนครควรที่จะเสด็จไปปรินิพพานณเมืองใหญ่ๆนั้นเหตุมีขัตติยะมหาศาลและพราหมณ์มหาศาลคหบดีมหาศาลเป็นอันมากล้วนกอบด้วยศรัทธาประสันนาการในพระบรมครูจะได้กระทำสักการะบูชาบรมศพพระสัพพัญญูเป็นอุลาริกบูชาจึงมีพระพุทธฎีกาตรัสห้ามว่าอานนท์อย่าได้กล่าวติเตียนเมืองกุสินารายนี้ว่าเมืองน้อยเป็นแต่ช่วงเมืองกึ่งเมืองในอดีตการก่อนพระนครนี้เป็นราชธานีใหญ่ยิ่งกว่านครทั้งปวงและสมเด็จบรมกษัตริย์ผู้เสวยสมบัติในเมืองนี้มีพระนามมหาสุทัศน์เป็นบรมจักรพรรดิราธิราชธรรมาราชาธิเบศรพระอาณาเขตแผ่ไปทั่วทวีปใหญ่ทั้งสี่มีทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวารบริบูรณ์ด้วยสัตตรัตนะทั้ง7ประการคือจักรรัตนะหนึ่งหัตถีรัตน์หนึ่งอัศวรัตน์หนึ่งมณีรัตน์หนึ่งนารีรัตน์หนึ่งขหบดีรัตน์หนึ่งปรินายกะรัตน์หนึ่งดูกระอานนท์พระนครนี้แต่ก่อนมีนามว่ากุสาวดีราชธานีกำหนดโดยยาว12 โยชน์กว้างได้สัตตโยชน์มีประมาณมั่งคั่งไปด้วยธนสารสรรพสมบัติอาเกียนด้วยอเนกมนุษย์บรรษัทนิกรมหาชนทั้งธัญญาพลาผลก็บริบูรณ์ทุกสิ่งสับอาหารกระเริกด้วยสำเนียงทั้ง10 ประการมีเสียงกุญชรชาติเป็นอาทิทั้งที่วาราตรีบ่มิรู้วายว่างสงบสงัดแล้วตรัสพระธรรมเทศนามหาสุทัศนสูตรโดยพิสดาร